สวัสดีค่ะวิดีโอสอนร้อยลูกปัดน่ารักนะคะวิดีโอนี้จะสอนทำกล่องไม้จิ้มฟันนะคะพอดีมีแฟนคลับในช่องแนะนำมานะคะบอกว่าอยากให้สอนทำกล่องไม้จิ้มฟันค่ะเผอิญว่ามีไลน์นี้อยู่ก็เลยจะมาแชร์ให้นะคะขอบคุณคุณน้องที่แนะนำและคอมเมนต์เข้ามานะคะเดี๋ยววิธีทำมาดูว่าทำยังไงบ้างนะคะในวิดีโอนี้คือเราจะใช้เม็ดขนาด8มิลทำนะคะเอ็นเราจะใช้เบอร์สัก45นะคะใช้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะเพราะว่าลูกปัดเราไซส์8มิลนะคะเริ่มต้นค่ะให้เราร้อยลงไปก่อน4เม็ดนะคะใส่สีชมพูก่อน1เม็ดขาว2และตามด้วยสีชมพูเราจะสวนเม็ดสีชมพูบนสุดค่ะเมื่อสวนลงมามันจะกลายเป็น4เม็ดเรียงกันแบบนี้นะคะต่อไปร้อยเม็ดทั้งขวาและซ้ายค่ะขวาให้ร้อยลงไป1ซ้ายร้อยลงไป2สวนเม็ดที่2ลงมาค่ะแบบนี้นะคะทำเหมือนเดิมขวา1เม็ดซ้าย2เม็ดค่ะแต่ใส่สีอะไรนั้นเราต้องใส่ให้ตรงตามวิดีโอนะคะแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมขวา1เม็ดซ้าย2เม็ดเราจะทำแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะหลักเกณฑ์ง่ายๆก็คือเราแค่ใส่สีให้ตรงตามวิดีโอค่ะถ้าเราใส่สีผิดลายมันจะเพี้ยนนะคะใส่ขวา1ซ้าย2สวนลงมาขวา1ซ้าย2สวนลงมาทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆเลยค่ะใส่สีตรงตำแหน่งมันจึงเกิดเป็นลวดลายขึ้นมานะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นลายเฉียงๆสลับสีแบบนี้นะคะเราจะทำความยาวให้พอดีกับรอบกล่องไม้จิ้มฟันนะคะทำเสร็จแล้วลองมาวัดดูก่อนนะคะถ้าได้พอดีแบบนี้แล้วให้เราใส่ข้างละ1เม็ดค่ะแล้วก็ใช้เส้นทางขวาสวนไปที่เม็ดฝั่งตรงข้ามนะคะเราจะร้อยเชื่อมให้เป็นวงกลมใหญ่ขึ้นมานะคะเส้นทางขวาก็สวนไปเม็ดที่เราร้อยลงไปเมื่อกี้ค่ะเนี่ยค่ะเวลาเอาไม้จิ้มฟันใส่ลงไปถ้ามันหลวมไปเราก็ลดแถวนะคะถ้ามันแน่นไปเราก็เพิ่มแถวอย่างนี้นะคะต่อไปเราจะขึ้นแถวที่2ค่ะให้ใส่ทางซ้าย3เม็ดนะคะใส่ขาว2เม็ดชมพู1เม็ดลงมาค่ะใส่สีให้ตรงตามวิดีโอนะคะเมื่อสวนลงมาใช้เส้นทางขวาค่ะร้อยไปด้านข้าง1เม็ดนะคะตรงกระพริบสีเขียวอันนี้เลยค่ะจากนั้นใส่ทางซ้ายค่ะ2เม็ดใส่สีชมพูก่อนนะคะตามด้วยสีขาวนะสวนลงมาค่ะฝั่งขวาทำเหมือนเดิมค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1เลยนะคะฝั่งขวาเป็นฝั่งร้อยสอดเอ็นค่ะฝั่งซ้ายเป็นฝั่งใส่เม็ดนะคะเราจะทำแบบนี้เรื่อยๆไปจนสุดแถวเลยค่ะฝั่งซ้ายใส่2เม็ดทุกครั้งสวนลงมาฝั่งขวาร้อยสอดเอ็น1เม็ดทุกครั้งฝั่งซ้ายใส่2เม็ดทุกครั้งใส่สีอะไรบ้างเราต้องใส่ให้ตรงตามวิดีโอตรงนี้เอ็นจะหมดนะคะเดี๋ยวเรามาต่อเอ็นก่อนนะคะวิธีต่อเอ็นก็คือให้เรามัดก่อนนะคะมัดให้แน่นๆแล้วก็ดึงปมที่เรามัดแอบเข้าไปหน่อยนะคะงานจะได้ดูสวยงามนะคะจากนั้นให้เราร้อยซิกแซกไปมาร้อยเก็บเอ็นก่อนค่ะแล้วค่อยตัดทิ้งนะคะแล้วเราก็ดึงเอ็นเส้นใหม่มาค่ะดึงมาสักวาหนึ่งหรือวาครึ่งนะคะให้มันยาวนิดนึงจะได้ไม่ต้องต่อเอ็นบ่อยเนาะต่อไป
ร้อยไปที่2เม็ดที่กระพริบค่ะก็คือเมื่อกี้เราทำมาสุดตรงนี้นะคะให้เราเอาเอ็นเส้นใหม่ร้อยลงไป2เม็ดแบบนี้เราก็จะได้เอ็นยาวๆมาทำงานเราต่อนะคะต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะซ้ายใส่2เม็ดสวนลงมาขวาร้อยสอดเอ็น1ซ้ายใส่2เม็ดสวนลงมาเส้นทางขวาอย่าลืมร้อยสอดเอ็นทุกครั้งนะคะพอมาถึงตรงนี้แถวจะมาเจอกันให้เราใช้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นเพิ่ม1เม็ดค่ะแล้วก็ใส่แค่1เม็ดลงมานะคะจบแถว2ไปแล้วค่ะตอนนี้ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่3นะคะเนี่ยค่ะทำแถวที่3 4 5ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะตอนนี้เอ็นมาอยู่ด้านข้างแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็ใส่ทางซ้ายค่ะ3เม็ดค่ะแล้วก็ส่วนเม็ดที่3ลงมาค่ะเส้นทางขวาทำเหมือนเดิมค่ะทุกครั้งที่สวนลงมาทางขวาเราก็จะร้อยสอดเอ็นข้ามไป1แล้วก็ใส่ทางซ้าย2เม็ดนะคะสำคัญคือเราแค่ใส่สีให้ตรงตามวิดีโอค่ะสังเกตนะคะเอ็นฝั่งซ้ายด้านล่างเป็นสีขาวเพราะฉะนั้นเราจะใส่สีขาวก่อนตามด้วยชมพูค่ะเมื่อสวนชมพูลงมาเอ็นฝั่งซ้ายด้านล่างมันจะเป็นสีชมพูเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่สีชมพูลงมาก่อนนะคะประมาณนี้นะคะใส่สีให้ตรงตามวิดีโอไปเรื่อยๆค่ะทำเหมือนกับแถว2เลยนะคะพอสุดแถวตรงนี้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป2ค่ะแล้วก็ใส่แค่1เม็ดลงมาค่ะแถวที่3เสร็จไปแล้วนะคะไปเราก็จะขึ้นแถว4ค่ะขึ้นแถวใหม่ใส่3เม็ดก่อนนะคะสเต็ปแรกของการขึ้นแถวใหม่เราจะใส่3เม็ดทุกครั้งนะคะจากนั้นเราก็ใช้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะแล้วก็ใส่เส้นทางซ้ายจำได้นะคะทำเหมือนเดิมเลยค่ะทำเหมือนแถวที่2แถวที่3เลยนะคะแล้วก็ร้อยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะพอสุดแถวตรงนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะขวาเราก็จะร้อยสอดเอ็นข้ามไป2เม็ดนะคะแล้วก็ใส่แค่1เม็ดลงมาค่ะจะได้ออกมาเป็น4แถวแบบนี้แล้วนะคะเนี่ยค่ะพอใส่กล่องลงมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะความสูงด้านล่างขึ้นมาด้านบนทั้งหมด6เม็ดนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะทำส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะตรงที่ลูกศรชี้ค่ะเป็นเม็ดสีชมพูเข้มๆอะค่ะวิธีทำก็คือให้เราร้อยลงไปทางซ้าย4เม็ดค่ะแล้วก็สวนเม็ดที่4ลงมาค่ะก็จะออกมาเป็นวงกลม5ค่ะตรงนี้เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะทางซ้ายใส่เม็ดค่ะใส่แค่3เม็ดนะคะ3เม็ดสวนเม็ดที่3ลงมาค่ะเมื่อสวนลงมาเส้นทางขวาก็ร้อยไป1ค่ะสอดเอ็นข้ามไปเลยนะคะ1เม็ดทางซ้ายก็ใส่3สวนลงมาก็จะเป็นวงกลม5เราจะทำแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆจนรอบวงเลยนะคะ
ก็คือเราจะทำวงกลม5ทุกวงไปรอบๆเลยค่ะนี่ค่ะจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเราก็จะทำแบบนี้ไปรอบๆวงนะคะทุกเม็ดจะเป็นวงกลม5หมดเลยนะคะเทคนิคง่ายๆก็คือซ้ายใส่3เม็ดสวนลงมาขวา100สอดเอ็น1แค่นั้นเองนะคะมาถึงตรงนี้เส้นทางขวาให้เรา100สอดเอ็น2ค่ะเพราะว่าแถวจะมาเจอกันแล้วเราจะมีการสอดเอ็นเพิ่มมา1ค่ะแล้วตอนจบตรงนี้เราจะใส่แค่2เม็ดนะคะเพราะว่าข้างล่างมี3ใส่2แล้วก็มัดแน่นๆเลยค่ะจากนั้นดึงปมที่เรามัดแอบเข้าไปด้านในให้ดูสวยๆนะคะเนี่ยค่ะก็จะออกมาเป็นวงกลมวงละ5เม็ดไปรอบๆนะคะเอ็นทั้ง2เส้นให้เราร้อยเก็บเอ็นก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำส่วนบนนะคะร้อยซิกแซกไปมาเก็บเอ็นให้เรียบร้อยแล้วตัดทิ้งไปค่ะเนี่ยค่ะจะได้เป็นฐานออกมาเป็นแบบนี้นะคะฐานส่วนล่างเสร็จไปแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะทำส่วนบนค่ะตรงหยักๆสีชมพูตรงนี้นะคะเริ่มต้นค่ะใส่ลงไปทางซ้าย6เม็ดเลยนะคะ6เม็ดสวนเม็ดที่6ลงมาจะเป็นวงกลม7นะคะตรงนี้เมื่อสวนลงมาแล้วเส้นทางขวา100สอดเอ็นข้ามไป1เม็ดค่ะเราจะทำวงกลม7ข้างล่างมี2เราก็ใส่ลงมาแค่5เม็ดค่ะ5บวก2ด้านล่างก็จะออกมาเป็นวงกลม7นะคะสวนลงมาเลยค่ะจากนั้นเส้นทางขวาเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ100สอดเอ็นข้ามไป1เม็ดค่ะทางซ้ายก็ทำเหมือนเดิมค่ะใส่5เม็ดสวนลงมานะคะเราจะทำเป็นวงกลม7ไปรอบๆนะคะวงกลม7เม็ดทุกวงค่ะเมื่อสวนลงมาเส้นทางขวา100สอดเอ็น1เม็ดทุกครั้งค่ะเนี่ยค่ะเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบเลยนะคะอย่างแถวนี้ง่ายๆก็คือซ้ายใส่5เม็ดสวนลงมาขวา100สอดเอ็น1ทุกครั้งแค่นั้นเองนะคะพอแถวจะมาบรรจบตรงนี้จำได้นะคะเราจะ100สอดเอ็นเพิ่มมา1เม็ดค่ะเท่ากับว่าตรงนี้100สอดเอ็น2เม็ดนะคะเส้นทางขวามันจะอยู่ในเอ็น3เม็ดด้านล่างเราต้องการวงกลม7ใช่ไหมคะเราก็ใส่ลงมาแค่4เม็ดค่ะ4บวก3ด้านล่างก็จะเป็น7เม็ดนะคะแล้วเราก็จับมัดให้แน่นๆเลยค่ะตรงนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะเราเอ็นทั้ง2เส้นนี้เราก็ร้อยเก็บเอ็นเหมือนเดิมค่ะร้อยซิกแซกไปมาเลยนะคะพยายามร้อยซิกแซกไปตามลูกปัดนะให้เราร้อยเลี้ยวไปตามลูกปัดนะคะเนี่ยค่ะก็จะออกมาประมาณนี้ทีนี้อยากด้านบนน่ะให้เราจัดระเบียบประมาณว่ากดอันนึงขึ้นอันนึงลง1วงกลมกดลง1วงกลมกดขึ้นคือสลับกันไปค่ะเนี่ยค่ะมันก็จะได้ออกมาสวยๆแบบนี้ค่ะให้เราจัดระเบียบมันนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่กล่องลงไปอันนี้ก็คือสำเร็จเสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็คือแบบที่
จะสอนแบบที่1แบบนี้ก่อนนะคะ จะทำสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยค่ะ แล้วจะมีอีกแบบก็คือแบบนี้ค่ะ ก็คือฝั่งเนี้ยวิธีร้อยก็จะเหมือนอันฝั่งขวาเลยนะคะ ร้อยเฉียงเหมือนกันเลยค่ะ ส่วนหยักๆที่เป็นฐานอยู่ด้านล่างตรงนี้ วิธีการร้อยมันจะเหมือนกับวิธีทำกล่องทิชชู่เลยค่ะเนี่ยค่ะเหมือนฐานของกล่องทิชชู่นะคะ วิธีทำกล่องทิชชู่เดี๋ยวจะมีลิงก์แปะไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หรือท้ายคลิปก็มีนะคะทำไม่ยากค่ะทำเหมือนกันนะคะ วิธีทำคล้ายๆกันค่ะ อันฝั่งซ้ายนี้เม็ดจะเล็กกว่านิดนึงค่ะมันเป็นเม็ด6 มิลนะคะลองทำดูนะคะ ถ้าทำแล้วเจอปัญหาอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมอะไรสามารถทักแชทเข้าไปในเพจ Facebook ได้นะคะคลิปจบแล้วค่ะถ้าใครชอบงานลูกปัดสวยๆฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ